โยโย่สวัสดีครับผมวันนี้จะพาไปเที่ยวอีกแล้ววันนี้เราออกจากตัวจังหวัดเชียงใหม่นะเราไปจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงไปเชียงรายนะครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปอำเภอแม่สายนะไปไหนวะ ไปผาฮีนะครับไปผาฮีเส้นทางก็ประมาณ200กว่าโลจากเชียงใหม่นะครับขับรถมากับเส้นทางก็เป็นธรรมชาติแบบนี้เมื่อพูดถึงผาฮีนะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับผาฮีครับอยู่ใกล้กับพระตำหนักดอยตุงครับผมมีพื้นที่ติดชายแดนไทยเมียนมาครับถึงนะครับผาฮีเสียงคือว่าผาฮีนี่ก็เป็นที่จอดรถนะเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักกันที่นี่เป็นแหล่งปลูกกาแฟขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงรายทั้งส่งขายในประเทศและต่างประเทศครับที่สำคัญกาแฟเจ้าดังๆหลายๆที่เนี่ยต้องมารับเมล็ดกาแฟจากที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่พักกันนะครับที่ผาฮีนะครับไม่ใช่มีทีแค่เมล็ดกาแฟนะครับแต่ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านผาฮีที่โดดเด่นและสวยงามมากเลยครับผมกาแฟที่ผาฮีนะครับเราสามารถเห็นวิวข้างหน้าของเราเป็นภูเขาผืนป่าที่ปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับแล้วก็ยังมีมุมนั่งเล่นจิบกาแฟชิลๆนั่งห้อยขารับลมเบาๆมองไปทางซ้ายก็จะเห็นดอยผาหมีทางขวาจะเป็นดอยตุงครับผมมีโฮมสเตย์ในราคาหลักร้อยให้พักนะครับสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ได้เลยครับพอตกเย็นนะครับนั่งทานอาหารพื้นเมืองของชาวอาขาพร้อมอากาศเย็นประมาณ20องศาครับผมอิราเชมาเซไม่ใช่แล้ว อันนี้คือห้องพักของเราคืนนี้นะครับคลาสสิกมากโอเคเลยผาฮีแลนด์โฮมสเตย์นะครับกิจกรรมหลักๆที่ผาฮีนะครับก็จะมีชมทะเลหมอกจิบกาแฟชั้นดีเรียนรู้วิถีชีวิตและการแต่งกายของชาวอาคาที่นี่นะครับมีชุดให้เช่าใส่ฟรีนะครับถ่ายรูปกับผมไม่เสียตังค์ครับเดินเล่นชมรอบๆหมู่บ้านผาฮีครับทานอาหารพื้นเมืองของชาวอาคาหัดทำกาแฟดริปคั่วกาแฟเองจากโรงคั่วโบราณครับที่ผาฮีเนี่ยจะมีร้านกาแฟให้เราเลือกหลายร้านเลยครับผมแต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างออกไปนะครับซึ่งทุกร้านจะมีที่นั่งให้หย่อนขารับชมวิวธรรมชาติแบบ180องศาและบางวันครับคุณสามารถเห็นทะเลหมอกจนคุณฟินไปเลยล่ะครับเย็นมากเลยนะครับรู้จักเหงื่อเย็นทอดไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราเดินเยอะครับวันนี้ก็เลยแบบอากาศร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคนะเงียบสงบเลยยิ่งช่วงนี้นะครับคนน้อยวิวอย่างนี้เลยที่ผาฮีนะครับไม่ใช่มีทีแค่เมล็ดกาแฟนะครับแต่ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านผาฮีที่โดดเด่นและสวยงามมากเลยครับผมที่นี่คุณสามารถขึ้นมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยครับยิ่งถ้าใครชอบทะเลหมอกหรือหมู่บ้านท่ามกลางสายหมอกผมว่าคุณต้องตกหลุมรักที่นี่เหมือนผมแน่เลยครับถึงมื้อเย็นพอดีนะครับเรามาดูอาหารมื้อเย็นของเรามีอะไรบ้างมาดูนี่ครับเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับของชนเผ่านะครับก็จะมีเป็นปลานึ่งผัดสโยเต้หรือฟักแมวนะครับไข่เจียวแกงจืดแล้วก็นี่เป็นห่อหมกหมูนะครับเราดูข้าวน้ำพริกด้วยผักนึ่งจะกินหมดไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อกี้แอบชิมดูแล้วแบบว่ารสชาติแบบอร่อยคือแบบดีมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ The next day รุมสวัสดิ์ครับเช้านี้จะมานั่งดิบกาแฟนะแดดแรงมากได้แค่รอบเดียวเนาะมีน้ำชานะครับพึ่งแล้วก็นี่กาแฟดิบของเราเช้านี้
มื้อเช้าฮะกินหมดไหม